ค่าไฟฟ้ายิ่งแพงโซลาร์เซลล์ยิ่งคุ้มเป็นการตลาดที่ทำให้คนแห่กันไปติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ออนกริดกันเต็มหลังคาหวังให้ไฟย้อนมิเตอร์ตัวเลขลดตอนกลางวันแล้วใช้ไฟฟรีตอนกลางคืนดีใจค่าไฟฟ้า0 บาท3 เดือนการไฟฟ้ามาเปลี่ยนมิเตอร์กันย้อนทำให้ค่าไฟฟ้ากลับมาเท่าเดิมหรืออาจจะโดนข้อหาขนานระบบไฟฟ้าโดยไม่ได้รับอนุญาตอีกแต่การที่คนบ้านๆอย่างเราที่ติดตั้งระบบแบบวิศวกะจะไปขออนุญาตมันก็โคตรยากเลยอย่างนั้นเรามาทบทวนกันใหม่จุดที่เราพลาดคือโลภมากจนการไฟฟ้าเห็นความผิดปกติของค่าไฟดังนั้นเราต้องทำให้ค่าไฟฟ้าลดลงแบบเนียนๆเน้นใช้เองก่อนโดยคิดจากค่าไฟฟ้า600 บาทหาร2เท่ากับ300 บาทหาร30 วันเท่ากับ10 บาทหารหน่วยไฟฟ้า5 บาทเท่ากับ2 หน่วยคูณ 1,000 วัตต์หาร5 ชั่วโมงแดดเท่ากับ400 วัตต์นี่คือค่าพลังงานที่เราต้องเก็บจากแดดผมจึงใช้แผงโซลาร์เซลล์โพลี335 วัตต์2 แผงรวมเป็น670 วัตต์อุดมคติแต่ความจริงแสงมันไม่แรงและตรงอย่างในห้องแลบนะครับและมีการสูญเสียพลังงานตามสายและการแปลงพลังงานในอินเวอร์เตอร์อีกก็น่าจะเหลือประมาณ400 วัตต์นั่นนะโครงแผงโซลาร์เซลล์ทำจากเหล็กฉากเหล็กกล่องยึดด้วยน็อตกับฐานหลักเสารั้วปรับองศาด้วยโซ่และเกลียวเร่งในทิศเหนือใต้นะครับแกนตั้งของโลกเพื่อรับแดดให้ตรงในแต่ละฤดูคือ3 เดือนปรับทีหนึ่งรายละเอียดตามแบบใต้คลิปเลยนะครับการแปลงพลังงานผมใช้กริดไทยอินเวอร์เตอร์ 1000 VA ใส่เบรกเกอร์กับฟิวก็เต็มตู้แล้วครับพอซื้อตู้มาเล็กไปหน่อยแล้วก็เอาตู้ไปติดใต้แผงโซลาร์เซลล์เลยเพราะพัดลมมันเสียงดังจากประสบการณ์ครั้งที่แล้วและครั้งนี้เราจะไม่พลาดอีกรวมถึงการย้อนไฟแบบเนียนๆพอเพียงไม่ให้การไฟฟ้ารู้แต่ถ้ารู้แล้วก็ถือว่าทำบุญทำทานนะครับให้ประชาชนตาดำๆอย่างผมได้ลืมตาอ้าปากบ้างนี่ลงทุนไปเป็นหมื่นนะได้ค่าไฟแค่หน่วย2 หน่วยตกวันละ5-6 บาทเองถือว่าช่วยๆกันนะครับขอบคุณครับ HJ สารพัดสร้างนวัตกรรมแบบบ้านๆ